อยสนบอกว่าตนรู้จักหมวดไทยเพราะหมวดเป็นคนเซ็นเป็นพยานเขาต้องรู้ข้อความในสัญญาทั้งหมดสร้อยทองถูกจับได้ก็ทำเสียงอ่อยยอมรับว่าตนเป็นคนเสนอเรื่องแต่งงานเองเพราะหวังดีว่าชีวิตของเฟื่องระดาจะได้มีความมั่นคงสบายไปทั้งชาติสร้อยสนไม่สนใจว่าแม่จะคิดยังไงแต่ตนไม่อยากให้เฟื่องระดาเข้าใจทับผิดคิดว่าเขาทำทุกอย่างเพราะหวังผลประโยชน์สร้อยทองอ้างว่าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงตนจะเคลียร์กับเฟื่องระดาเองเพราะขนาดหมวดไทยยังเห็นด้วยกับความคิดตนเลยไม่เชื่อก็ลองโทรถามหมวดดูว่าจริงหรือเปล่าสร้อยสนตัดสินใจโทรไปหาหมวดไทยเป็นเวลาที่หมวดไปปรับความเข้าใจกับสิริโสภาและลูกไปเข้าห้องน้ำสิริโสภาเห็นเป็นสายจากสร้อยสนก็ไม่พอใจรับสายแล้วด่าสาดเสียเทเสียทันทีคุณสร้อยสนถ้าคุณคิดจะจับไทยแล้วก็ขอบอกว่าเสียใจถึงเราจะทะเลาะกันเพราะคุณเป็นต้นเหตุแต่สุดท้ายไทยก็รู้ว่าเขาคุณจะเลือกใครฉันหวังว่าหน้าคุณคงมียางพอที่จะไม่โทรมาตื้อแฟนฉันอีกพูดแล้วตัดสายทิ้งวางสายไว้ที่เดิมนั่งมองโทรศัพท์เยาะๆสร้อยสนถือโทรศัพท์หน้าชาทั้งเสียใจและอับอายมากวันนี้ทับไปหาสร้อยทองที่บ้านสร้อยทองตื่นเต้นมากถามว่าจะมาให้คำตอบเรื่องแต่งงานกับระดาใช่ไหมครับผมจะแต่งงานกับเฟื่องระดาถ้ามันเป็นทางออกทางเดียวแต่ปัญหามันอยู่ที่เฟื่องระดาจะเข้าใจหรือเปล่ากลัวว่าแกจะเข้าใจผิดอุ๊ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงค่ะฉันรับปากจะอธิบายให้เฟื่องระดาฟังอย่างละเอียดไม่ให้เข้าใจคุณทับผิดอย่างแน่นอนแล้วถ้าเฟื่องระดาไม่ยอมต้องยอมสิคะถ้าแกรู้ถึงความห่วงใยของคุณทัพที่ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องแกต้องยอมแน่ๆค่ะฉันจะคุยกับแกเองนะคะทัพพยักหน้าแต่แววตายังกังวลเมื่อกลับไปที่ห้องนอนตนเองทัพยังคิดกังวลอยากรู้จริงๆว่าคุณสร้อยทองจะมีวิธีพูดยังไงให้เด็กคนนั้นแต่งงานกับเราทั้งๆที่ไม่ได้รักคืนนี้เองสร้อยทองเข้าไปคุยกับเฟื่องระดาในห้องนอนรูปหน้ารูปหลังปลอบโยนนารู้ว่าตอนนี้ระดาคงทั้งโกรธทั้งเกลียดคุณทัพมากใช่ไหม ระดาพยายามจะไม่โกรธเกลียดเขาที่เขาทำให้พ่อต้องตายเพราะเห็นว่าเขาช่วยเราหลายเรื่องแต่ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ช่วยจากใจจริงๆระดาจำไว้นะจ๊ะในโลกเนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะช่วยเราโดยไม่หวังผลประโยชน์นาเองยังมองเขาผิดไปแต่จะทำยังไงได้ตอนนี้เราต้องพึ่งเขาไอ้เสียสารเร็วมันก็บีบเราทุกอย่างแต่นาคิดว่าให้ระดาแต่งงานไปกับคุณทัพยิ่งดีกว่าไปอยู่กับไอ้เสียนั่นเฟื่องระดาร้องไห้อย่างอัดอั้นตันใจบอกว่าตนไม่รู้จะทำยังไงแล้วคิดไม่ออกและไม่เคยคิดมาก่อนว่าตนเองต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ถ้าน้าเป็นระดาน่าจะแต่งงานกับคุณทัพอย่างน้อยก็ยิ่งดีกว่าไอ้เสียบ้ากามและที่สำคัญระดาจะได้แก้แค้นเขาด้วยแก้แค้นทำยังไงคะระดาไม่เข้าใจสร้อยทองเสียมว่าคนเรามีวิธีที่จะทำให้เขาเจ็บใจเสียใจเหมือนเราได้หลายอย่างคนรวยมักจะงกและเห็นว่าเงินสำคัญยิ่งกว่าอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเงินเขามาให้มากที่สุดเฟื่องระดาบอกว่าตนไม่อยากได้เงินของเขาแม้แต่บาทเดียวสร้อยทองเสียมตอบไปว่าก็เพราะระดาเป็นคนแบบนี้เขาถึงกล้าที่จะบังคับให้ระดาแต่งงานกับเขาเพราะเขามีแต่ได้กับได้พอเขาเบื่อก็เฉดหัวทิ้งไม่ต้องเสียเงินสักบาทเห็นเฟื่องระดาคิดตามก็ยิ่งเสียมยุตัวของระดามีค่ามากกว่าเงิน5 ล้านนั้นนะลูกระดาต้องทำให้เขาเจ็บใจแค้นใจที่มาบังคับให้ระดาต้องแต่งงานกับเขามันก็เป็นการแก้แค้นได้เหมือนกันจริงไหมแล้วระดาจะไปเอาเงินเขามาได้ยังไงล่ะคะไม่ยากหรอกจ้ะเรื่องพวกนี้ไว้นาจะค่อยๆสอนระดาเองแต่ที่สำคัญระดาต้องไม่ทำให้เขารู้ตัวก่อนอย่าไปถามอย่าไปโกรธอย่าไปแสดงอะไรทั้งนั้นให้เขาคิดว่าระดายอมแต่งงานกับเขาแต่โดยดีเข้าใจไหมเฟื่องระดาคิดตามและพยักหน้าอย่างว่าง่ายแต่สีหน้ายังเต็มไปด้วยความโกรธแค้นสร้อยทองมองแล้วยิ้มสมใจเด็กยังไงก็ยังเป็นเด็กวันยังค่ำแค่รู้ว่าจะได้แก้แค้นคนที่ตัวเองเกลียดก็ยอมทำทุกอย่างรุ่งขึ้นสร้อยทองก็โทรหาทัพแต่เช้าบอกอย่างลิงโลดว่าเฟื่องระดายอมแต่งงานกับเขาอย่างไม่มีปัญหาทัพฟังแล้วคิดถามตนเองอย่างไม่แน่ใจว่าเป็นไปได้ยังไงทันใดโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกทัพดูเบอร์เห็นชื่อสร้อยสนเขารีบกดรับอย่างแปลกใจสร้อยสนนัดพบกับทัพที่ร้านกาแฟเพื่อถามความจริงเมื่อพบกันทัพถามว่าที่นัดตนมาคงอยากรู้เรื่องการแต่งงานใช่ไหมใช่ค่ะฉันเชื่อว่าผู้ชายอย่างคุณคงไม่ได้หวังในตัวระดาแน่ๆคุณช่วยบอกเหตุผลจริงๆให้ฉันรู้หน่อยได้ไหมคะได้ครับถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่ให้เฟื่องระดารู้สร้อยสนสัญญาทันทีทัพจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าหนี้สินที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เพราะคุณเฟื่องแต่เป็นเพราะคุณสร้อยทองติดการพนันในบ่อนของเสียนก
ฉันเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าคุณลุงไปติดการพนันตอนไหนแม่นะแม่ทำผิดแล้วยังโยนให้คนอื่นผมเกรงว่าหมดเรื่องเสียคุณสร้อยทองก็อาจจะไปสร้างหนี้ใหม่ขึ้นมาอีกฉันเข้าใจค่ะแต่เรื่องแต่งงานฉันไม่เข้าใจแม่เป็นคนเสนอคุณเหรอคะก็ไม่เชิงครับแต่เพราะเสียนบไม่ยอมรับเงิน5 ล้านจะเอาตัวเฟื่องระดาอย่างเดียวทั้งคุณสร้อยทองและนายไถเลยคิดว่าเฟื่องระดาควรจะแต่งงานไปกับใครสักคนจะได้จบคุณก็เลยช่วยคุณเป็นคนดีจริงๆค่ะผมควรทำครับเพราะผมเป็นคนทำให้คุณเฟื่องต้องตายถ้าคุณเฟื่องยังอยู่เขาต้องหาทางปกป้องลูกสาวเขาแน่สร้อยสนติงว่าเฟื่องระดาคงไม่ยอมตอนแรกผมก็กลัวจะเป็นแบบนั้นแต่คุณสร้อยทองรับปากจะจัดการเองแล้วก็เพิ่งโทรมาบอกเมื่อเช้าเนี่ยว่าเฟื่องระดาตกลงแต่งงานโดยไม่มีปัญหาอะไรเลยเป็นไปได้ยังไงคะก็เมื่อคืนระดายังยืนกรานจะไม่ยอมแต่งฝ่ายสร้อยทองเอาเช็ค5 ล้านไปให้เสียนบเสียสงสัยว่าไปเอาเงินมาจากไหนในเวลาแค่3 วันสร้อยทองคุยเคืองคุยขมว่าเอามาจากว่าที่ลูกเขยในอนาคตทัพพฤกษานนท์ถามเย้ยๆว่าเสียก็รู้จักนี่ต่อไปเนี้ยฉันคงไม่เดือดร้อนจนต้องมายืมเสียอีกแล้วล่ะค่ะหมดหนี้หมดสินสักทีพูดแล้วสร้อยทองเดินคอแข็งกรีดกรายออกไปเสียจิกตาแค้นลูกน้องเสนอหน้าถามทันทีปากดีแบบเนี้ยสั่งสอนสักหน่อยดีไหมครับเสียนางสร้อยทองมันจะไม่มีวันมาตีปากแบบนี้กับฉันได้ถ้าไม่มีใครต่อปีกต่อหางให้มันเพราะฉะนั้นแกคงรู้นะว่าควรเล่นงานใครเสียนบกำเช็คแน่นจิกตาแค้นทับกลับไปขอคุยกับเฟื่องระดาขณะลูกแก้วพักทานของว่างเฟื่องระดาพยายามข่มความโกรธไว้เตือนตนเองว่าใจเย็นๆเฟื่องระดาอย่าให้เขาจับพิรุธได้เด็ดขาดทับพาเฟื่องระดาไปนั่งคุยในห้องทำงานที่บ้านเข้าไปนั่งนิ่งอึดอัดกันหลายอึดใจทับจึงเป็นฝ่ายถามว่ารู้เรื่องการแต่งงานแล้วใช่ไหมเฟื่องระดาตอบรับน้ำเสียงเรียบหน้านิ่งทำเอาทับไปต่อไม่ถูกถามว่าเธอจะไม่ถามเลยเหรอว่าทำไมไม่ค่ะตอบน้ำเสียงเรียบหน้านิ่งตามเคยทับถามว่าเธอกำลังโกรธใช่ไหมถึงไม่ยอมพูดอะไรเลยฉันพูดไม่ออกเพราะฉันตื้นตันมากที่คุณกรุณาช่วยขอบพระคุณนะคะฉันจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดไม่ให้คุณผิดหวังเลยที่แต่งงานกับฉันเฟื่องระดาข่มน้ำตาแห่งความเจ็บปวดพูดอ่อนโยนไหว้นอบน้อมทับฟังแล้วพูดไม่ออกเธอจึงขอตัวไปสอนลูกแก้วต่อพอเฟื่องระดาลุกไปทับมองตามแปลกใจถามตนเองว่านี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยถามตนเองว่าดูยังไงก็ไม่ใช่นิสัยเด็กคนนั้นคิดจะทำอะไรของเขากันแน่ฝ่ายสร้อยสนยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยการกระทำของแม่คืนนี้จึงไปคาดคั้นถึงห้องนอนว่าแม่สอนอะไรเฟื่องระดาสร้อยทองพยายามเลี่ยงไม่ตอบอ้างว่าตนกำลังมาร์ทหน้าอยู่พูดไม่ได้สร้อยสนรู้ทันเลยดึงมาร์ทหน้าออกสร้อยทองเลยจำเป็นต้องบอกแต่กำชับว่ารู้แล้วเก็บเงียบไว้ห้ามบอกเฟื่องระดาเด็ดขาดเอาเนื้อแท้ๆนะคะแม่ทำไมระดาถึงยอมแต่งงานง่ายๆมันไม่ใช่นิสัยของระดาเลยก็เพราะฉันรู้นิสัยระดาดีนะสิถึงต้องทำให้โกรธคุณทับพอฟังแม่พูดจบสร้อยสนโมโหถามว่าทำไมแม่คิดแต่เรื่องเงินไม่คิดถึงคนอื่นบ้างแกอย่ามาถามฉันนะก็เงินมันสำคัญที่สุดไม่ใช่เหรอไม่มีเงินจะอยู่ได้ไหมเห็นบ่อเงินบ่อทองอยู่ตรงหน้าไม่รีบกระโดดลงไปก็โง่แล้วสร้อยสนฟังแล้วยิ่งโมโหคว้างที่มาร์ทหน้าลงพื้นลุกพรวดไปเลยสร้อยทองรีบหยิบเอามาบรรจงปิดหน้าแล้วนอนสบายใจสร้อยสนกลับห้องนอนคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดีจู่ๆไทยก็โทรเข้ามาสร้อยสนยังเจ็บและจำที่ถูกสิริโสภาด่าได้รีบปิดตัดสายทันทีแต่ครู่เดียวไทยก็โทรเข้ามาอีกเลยจำต้องรับสายไทยโทรมาถามว่าเธอโทรหาเขาใช่ไหมขอโทษที่เพิ่งเห็นถามว่ามีอะไรหรือเปล่าสร้อยสนบอกว่าตนกดผิดและจะวางสายเดี๋ยวครับสิพูดอะไรให้คุณไม่สบายใจใช่ไหมสร้อยสนอึ้งไปไม่นึกว่าไทยจะรู้เรื่องนี้ตัดสินใจลงไปหาเขาที่นอกประตูรั้วไทยขอบคุณที่ออกมาตนตั้งใจมาหาเพื่ออธิบายให้เข้าใจสิริโสภาก่อนที่เธอจะโกรธสร้อยสนบอกว่าตนไม่ได้โกรธแค่ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดไทยจึงเล่าเรื่องที่ทำให้สิริโสภาเข้าใจผิดแต่ตนก็อธิบายแล้วสร้อยสนเป็นแค่เพื่อนซึ่งก็เข้าใจแล้วแต่เธอโทรหาวันนั้นก็เลยคิดมากขึ้นมาอีกสร้อยสนฝืนยิ้มบอกว่าตนเข้าใจและต่อไปก็จะไม่โทรหาหมวดอีกแต่ผมไม่อยากเสียเพื่อนดีๆอย่างคุณสนไปบอกตรงๆว่าผมไม่สบายใจไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะงั้นฉันรับปากว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีของหมวดตลอดไปโอเคไหมคะโอเคครับไทยยื่นมือออกไปสร้อยสนลังเลแต่ก็ยื่นมือออกไปจับมือเขาไทยยิ้มดีใจแต่สร้อยสนแอบเศร้า
เช้านี้ทับกับลูกแก้วใส่บาตรให้สลาวันลูกแก้วบอกพ่อว่าพรุ่งนี้จะใส่บาตรให้คุณแม่อีกก็พอดีรถโรงเรียนมารับส่งลูกแก้วขึ้นรถแล้วดวงใจเปรยกับทับว่าที่จริงคุณวันก็เสียไปนานแล้วคุณทับไม่คิดจะผมจะแต่งงานครับทับบอกก่อนที่ดวงใจจะถามจบดวงใจถามตื่นเต้นว่าใครมนทิลาใช่ไหมทับบอกว่าไม่ใช่ดวงใจเลยงงเพราะไม่เห็นเขามีใครถามว่าแล้วเป็นใครหรอเฟืองระดาครับฮะคุณครูของลูกแก้วเด็กคนนั้นดวงใจอุทานอย่างคาดไม่ถึงฝ่ายเฟื่องระดาเมื่อตกปากรับคำกับสร้อยทองแล้วเช้านี้บอกกล่าวเฟื่องด้วยสีหน้าแววตามุ่งมั่นขณะกรวดน้ำที่สนามหน้าบ้านว่าพ่อคะระดาจะแต่งงานพ่อดลใจให้ระดาเข้มแข็งและเอาคืนกับคนที่ไม่จริงใจอย่างผู้ชายคนนั้นให้ได้นะคะระดาจะทำให้เขารู้ว่าเงินไม่มีทางซื้อความเป็นคนของระดาได้สร้อยทองกล่อมเฟื่องระดาให้แต่งงานสำเร็จก็ตั้งหน้าตั้งตาคิดจะจดรายการสินสอดยาวเหยียดจนสร้อยสนถามว่าจะแต่งงานหรือจะปล้นเขาถ้าเป็นตนไม่กล้าเรียกร้องอะไรจากเขาอีกเงิน5 ล้านนั้นก็มากพอแล้วสร้อยทองอ้างว่าเงิน5 ล้านนั้นเสียเอาไปสร้อยสนจะโต้ก็พอดีเฟื่องระดามาได้ยินบอกว่าไม่ต้องเถียงกันเพราะจะไม่มีงานแต่งงานอะไรทั้งนั้นแล้วเดินเข้าห้องนอนไปเลยสร้อยทองแทบช็อกตามไปถามถึงห้องนอนว่าทำไมอยู่ๆก็เปลี่ยนใจสร้อยสนกล่อมอะไรหรือเปล่าเฟื่องระดาบอกว่าพี่สนไม่เกี่ยวแล้วตนก็ไม่ได้เปลี่ยนใจแต่ไม่จำเป็นต้องมีงานแต่งงานตนไม่ต้องการสร้อยทองคิดไม่ตกเอารายการสินสอดที่จดไว้ดูเฟื่องระดารับไปดูเห็นรายการยาวเป็นหางว่าวก็ขยำทิ้งทันทีพูดสีหน้าจริงจังว่าถ้านาสร้อยทำแบบนี้คุณทัพก็รู้ตัวก่อนสิคะว่าเราคิดจะกอบโกยเงินทองจากเขาระดาคิดว่าเราควรทำให้เขาตายใจว่าเขาจะได้เด็กโง่ๆซื่อๆไม่มีพิษสงอะไรมากกว่าแล้วพอถึงเวลาเราค่อยกอบโกยก็จะไม่สายไม่ใช่เหรอคะสร้อยทองตื่นเต้นมากถามว่าไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนฉลาดมากๆฉลาดจนตนคิดไม่ถึงรีบบอกตกลงจ้ะน้าจะทำตามแผนของระดาสร้อยทองรีบไปหาทัพที่ห้องทำงานโรงแรมบอกว่าเฟื่องระดาไม่ต้องการให้มีงานแต่งที่หรูหราเขาพร้อมวันไหนก็ไปรับเฟื่องระดาที่บ้านได้เลยเห็นทัพงงๆก็อ้างว่าเฟื่องระดายังเด็กอาจจะเขินที่ต้องมาแต่งงานตอนนี้ถ้ามีพิธีวุ่นวายแกคงวางตัวไม่ถูกทัพไม่มีปัญหาบอกสร้อยทองว่าเรื่องสินสอดต้องการอะไรบ้างก็บอกมาได้เลยสร้อยทองย้ำหน้าซื่อว่าเขาช่วยเคลียร์หนี้ให้หมดก็เกินพอแล้วตนกับระดาไม่เคยคิดจะเรียกร้องอะไรอีกคิดแต่เพียงจะทำยังไงที่จะชดใช้บุญคุณของเขาได้หมดเห็นทัพมองอย่างสงสัยก็ยิ้มหน้าซื่อๆย้ำว่าแค่นั้นค่ะแค่นั้นจริงๆ